ในค่ำคืนที่เงียบสงัดการนั่งทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ตามปกติจู่ๆโทรศัพท์มือถือของเขาก็ดังขึ้นเป็นข้อความจากเบอร์ที่เขาไม่ได้เห็นมานานหลายปีมันคือชื่อของนนท์เพื่อนสนิทในสมัยเรียนที่จากไปเพราะอุบัติเหตุเมื่อ5 ปีก่อนข้อความนั้นเขียนว่าการนายจำสัญญาที่เราเคยให้กันได้ไหมว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรเราจะไม่มีวันทิ้งกันการรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวเขาพยายามบอกกับตัวเองว่าอาจมีใครสักคนเอาเบอร์เพื่อนมาใช้แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้นก็คือข้อความถัดไปมันเป็นประโยคที่มีแค่เขากับนนท์เท่านั้นที่รู้ฉันยังจำได้วันที่เรานั่งที่ใต้ต้นโพหน้าตึกเรียนนายบอกว่าจะเป็นเพื่อนกับฉันไปจนวันตายการมือสั่นไปหมดเขารีบปิดมือถือแล้วพยายามข่มตาหลับแต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งรู้สึกเหมือนมีสายตาใครบางคนจับจ้องอยู่คืนนั้นเองขณะการกำลังจะหลับเขาได้ยินเสียงเคาะเบามาจากหน้าประตูบ้านเสียงเคาะนั้นช้าและเป็นจังหวะเหมือนเรียกให้เขาออกไปดูการรวบรวมความกล้าค่อยๆเดินไปเปิดไฟตรงทางเดินและมองผ่านช่องตาแมวหัวใจเขาแทบหยุดเต้นเมื่อเห็นเงาร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ตรงนั้นร่างที่คุ้นเคยเกินกว่าจะผิดพลาดมันคือนนท์เพื่อนที่ตายไปแล้วนนท์ยืนยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นบิดเบี้ยวแววตาว่างเปล่าเต็มไปด้วยความเย็นชามือที่ซีดขาวค่อยๆยกขึ้นเคาะประตูอีกครั้งพร้อมกับเสียงทุ้มที่ดังลอดเข้ามาการเปิดประตูสินายบอกว่าจะไม่ทิ้งฉันแล้วทำไมนายถึงทิ้งฉันไปก่อนล่ะในวินาทีนั้นการได้แต่ยืนนิ่งน้ำตาไหลด้วยความกลัวสุดขีดเขาไม่รู้เลยว่าถ้าเปิดประตูออกไปเขาจะได้พบเพื่อนเก่าหรือบางสิ่งที่ไม่ควรได้พบตลอด